A7 ครับวันนี้กำลังเทสเครื่องยนต์อยู่เพราะว่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนก็เลยต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องเนาะคันนี้เป็นเครื่อง V6 นะครับก็ต้องหลังจากโอเวอร์เสร็จแล้วก็ต้องเทสเครื่องดูแล้วก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องที่ปลายท่อไอเสียดูลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงแต่ฟังแล้วรู้สึกว่าชื่นใจชื่นใจ